คราวนี้ไม่มีเทปกาวพันรอบกล่องไม่มีห่อผ้าดิบกุมารพรายเนื้อผงสีดำนั้นนั่งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางเตียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทำให้ดวงตาพลอยสีแดงของมันดูเหมือนมีเปลวไฟลุกโชนอยู่ข้างในแบงค์ไม่ได้วิ่งหนีอีกต่อไปขาของเขาสั่นจนก้าวไม่ออกเขาทำได้เพียงซุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าตุ๊กตาอัปลักษณ์นั่นมึงต้องการอะไรกูต้องทำยังไงมึงถึงจะไปเขาถามด้วยเสียงแหบพร่านิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนเท่านั้น ตัวละคร ชื่อสถานที่ เหตุการณ์ และการประกอบอาชีพต่างๆ เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคล หน่วยงาน หรือวิชาชีพใดๆในชีวิตจริง เนื้อหาอาจมีพฤติกรรมหรือสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม ผู้เขียนไม่มีเจตนาชี้นำ ส่งเสริม หรือชักจูงให้เกิดการลอกเลียนแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังคุณเคยสั่งของออนไลน์แล้วได้ของแถมไหมครับบางทีเป็นหนังยางรัดผมซองกาแฟ3 in 1หรือสติกเกอร์น่ารักพ่อค้าแม่ค้ามักจะใส่มาเพื่อแทนคำขอบคุณซึ่งเราก็มักจะรับไว้ด้วยความรู้สึกดีๆแต่ในวงการเช่าบูชาเครื่องรางของขลังของแถมไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะดีใจเสมอไปเพราะบางครั้งสิ่งที่แถมมามันไม่ได้มาเพื่อตอบแทนคุณแต่มันกำลังหาเจ้าของใหม่เพื่อรับช่วงต่อต่างหากแบงค์เป็นเด็กหนุ่มวัย 25 ที่ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดเก่าๆ ย่านชานเมืองอาชีพหลักของเขาคือพนักงานออฟฟิศธรรมดาแต่อาชีพเสริมที่ทำเงินให้เขาเป็นกอบเป็นกำคือการเป็นนักจับเสือมือเปล่าในวงการพระเครื่องและเครื่องรางออนไลน์แบงค์ไม่ได้มีความศรัทธาอะไรลึกซึ้งเขาแค่มองเห็นส่วนต่างของราคาเขาคอยกดประมูลของถูกๆจากกลุ่มคลุกคลิกแล้วนำมาปั่นราคาถ่ายรูปสวยๆจัดแสงดีๆแล้วปล่อยเช่าต่อในราคาฟันกำไรยับเยินห้องของแบงค์จึงเต็มไปด้วยกล่องไปรษณีย์บับเบิลกันกระแทกและกลิ่นทูบที่ลอยอวนผสมกับกลิ่นอับของห้องแคบๆเย็นวันศุกร์ฝนตกปล่อยๆบรรยากาศชวนให้อึดอัดแบงค์กลับมาถึงห้องพร้อมกับพัสดุกล่องเล็กๆ1 กล่องมันจ่าหน้าซองมาจากเซียนอูพ่อค้าแผงจรที่แบงค์เพิ่งประมูลเหรียญเสมาหลวงปู่มาได้ในราคาหลักร้อยแบงค์โยนกระเป๋าลงบนเตียงหยิบคัตเตอร์มากรีดเทปกาวอย่างชำนาญทั้งในมีตลับพระพลาสติกใส่เหรียญที่เขาประมูลมาสภาพสวยกริบแบงค์ยิ้มกริ่มในใจปล่อยต่อได้สัก 2,000 สบายๆเขาคิดแต่ตอนที่กำลังจะโยนกล่องทิ้งเขากลับรู้สึกว่าน้ำหนักของกล่องมันยังหนักอยู่แบงค์ล้วงมือลงไปใต้เศษกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ขยำรองก้นกล่องปลายนิ้วของเขาสัมผัสเข้ากับอะไรบางอย่างมันสากเย็นชืดและเหนอะหนะนิดๆคล้ายดินน้ำมันที่ตากแดดจนแห้งกรังเขาดึงมันขึ้นมามันคือห่อผ้าดิบสีหม่นๆขนาดเท่ากำปั้นเด็กทารกมัดด้วยด้ายสายสิญจน์สีแดงที่เปื้อนคราบน้ำตาลเข้มจนเกือบดำแบงค์ขมวดคิ้วอะไรวะเนี่ยเสียนอูแถมอะไรมาให้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแบงค์ใช้ปลายคัตเตอร์สะกิดปมสายสิญจน์ออกกลิ่นแรกที่ลอยเตะจมูกคือกลิ่นคาวเหมือนดินโคลนผสมกับกลิ่นสนิมเหล็กชวนให้คลื่นไส้เมื่อผ้าดิบคลี่ออกสิ่งที่นอนนิ่งอยู่บนฝ่ามือของเขาคือกุมารทองแต่ช้าก่อนลบภาพกุมารทองเด็กน้อยอ้วนท้วนใส่โจงกระเบนถือถุงเงินถุงทองยิ้มแฉ่งแบบที่คุณเคยเห็นตามร้านอาหารทิ้งไปได้เลยสิ่งที่แบงค์ถืออยู่คือกุมารพรายก้อนมวลสารสีดำคล้ำที่ถูกปั่นขึ้นรูปอย่างหยาบๆรูปร่างผอมเกรงจนเห็นซี่โครงแขนขาบิดผิดรูปผิวของมันขรุขระราวกับมีเศษกระดูกหรือเศษเท่าฐานผสมอยู่แต่ที่สะดุดตาและสะดุดใจที่สุดคือใบหน้ามันไม่มีรอยยิ้มปากของมันแสยะกว้างจนเห็นซี่ทันแหลมๆและดวงตาของมันถูกฝังด้วยพลอยสีแดงก่ำสีแดงแบบเลือดหมูที่ข้นคลักแบงค์จ้องมองไปที่ดวงตาพลอยคู่นั้นจังหวะนั้นเองเขาเกิดความรู้สึกประหลาดวูบหนึ่งเขาคิดว่าพลอยสีแดงนั้นมันขยับเหลือบมองทะลุเข้ามาในตาของเขาแบงค์สะดุ้งเฮือกเกือบโยนมันทิ้งลงพื้นลองนึกภาพตามสิครับตอนนี้คุณนั่งอยู่ในห้องคนเดียวลองปลายตามองไปที่ตุ๊กตาหรือรูปปั้นมุมห้องดูสิครับ
คุณแน่ใจหรือว่าดวงตาสีดำนิ่งๆของมันไม่ได้กำลังขยับตามการเคลื่อนไหวของคุณ บางทีถ้าคุณจ้องมันนานพอ คุณอาจจะเห็นมันกระพริบตาก็ได้ แม่งเอ้ยทำตกใจหมด แบงค์สะบดกับตัวเอง พยายามปลอบใจว่ามันก็แค่มุมแสงที่สะท้อนกับผิวพลอย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกุมารพรายตนนั้นทันที จัดแสงไฟจากโคมไฟอ่านหนังสือให้ส่องกระทบดวงตาสีแดงให้ดูดุดันและลึกลับที่สุด เขาโพสต์ลงในกลุ่มชมรมคนรักของแรงสายพรายด้วยแคปชั่นว่า ของแรงหลุดจอง กุมารพรายเนื้อผงผสมดิน7 ป่าช้า ไม่ทราบที่แต่เฮี้ยนจัด ตาแดงก่ำรับทรัพย์ ใครชอบของแรงทักมา เปิดเบาๆ แบ่งปัน 999 บาท ไม่ถึง 10 นาที เสียงแชท Messenger ก็เด้งขึ้น เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง รูปโปรไฟล์ใส่เสื้อลายสก๊อต ทรงผมชี้ฟู ชื่อ Facebook เทพบุตรสุดซอย พี่ครับ สนใจครับ ลดได้ไหม 500 ผมโอนเลย แบ่งยิ้มมุมปาก ทุนมา0 บาท ขายได้ 500 ก็กำไรล้วนแล้ว จัดไปน้อง โอนมาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ส่งรอบเช้าให้ หลังจากจัดการแพ็คกุมารพรายใส่กล่องอย่างแน่นหนา พันบับเบิ้ลไป3 ชั้น แบงก์ก็รู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด เขาไม่อยากให้ไอ้ของหน้าตาอัปลักษณ์นี่อยู่ในห้องนานนัก มันทำให้เขารู้สึกอึดอัด คืนนั้นแบงค์นั่งเล่นเกมหน้าคอมพิวเตอร์จนล่วงเลยเข้าสู่วันใหม่ เวลาประมาณตี 2 แบงค์เริ่มรู้สึกปวดเมื่อยที่หัวไหล่ด้านซ้าย มันไม่ใช่การปวดแบบกล้ามเนื้ออักเสบ แต่มันคือความรู้สึกหนัก หนักเหมือนมีใครเอาถุงทรายมาวางทับ หนักเหมือนมีเด็กตัวเล็กๆขึ้นมาขี่คอเขาแล้วทิ้งน้ำหนักตัวลงพร้อมกับทิ้งขาทั้ง2 ข้างห้อยต่องแต่งอยู่ตรงหน้าอก แบงค์พยายามนวดหัวไหล่ตัวเอง ขยับคอไปมาซ้ายทีขวาที แต่ความรู้สึกหนักอึ้งนั้นก็ไม่หายไป แถมเขายังรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่รดอยู่ตรงหลังใบหูซ้าย เย็นวาบจนขนลุกสู้ คุณผู้ฟังครับ ลองขยับหัวไหล่ซ้ายของคุณดูสิครับ ตอนนี้มันตึงๆหรือหนักๆผิดปกติบ้างไหมครับ ถ้าใช่ลองเอามือคลำดูนะครับว่าก้อนที่แข็งๆบนบ่าคุณน่ะ มันคือกล้ามเนื้อหรือส้นเท้าของใครที่กำลังเกาะคุณอยู่ แบงค์ทนไม่ไหวตัดสินใจปิดคอมพิวเตอร์แล้วกระโดดขึ้นเตียง คลุมโปลงหลับไปจนที่สุด รุ่งเช้าแบงค์รีบเอาพัสดุไปส่งที่จุดรับส่งสินค้าใต้คอนโดแล้วใช้ชีวิตตามปกติ เขาลืมเรื่องกุมารหน้าตาอัปลักษณ์นั้นไปสนิทจนกระทั่งเวลาผ่านไป2 วัน แจมเตือนข้อความเทพบุตรสุดซอย แบงก์กดเปิดอ่านข้อความขณะกำลังยืนรอลิฟต์กลับห้องหลังเลิกงาน ข้อความจากเด็กวัยรุ่นที่ซื้อกุมารไปพิมพ์มาสั้นๆ แต่ทำให้แบงก์ขมวดคิ้ว พี่เล่นตลกอะไร ส่งกล่องเปล่ามาให้ผมทำไม แบงค์รีบพิมพ์ตอบกลับทันที กล่องเปล่าอะไรน้อง พี่แพ็คกุมารใส่บับเบิ้ลไปอย่างดี วัยรุ่นคนนั้นส่งรูปกลับมา เป็นรูปกล่องพัสดุที่ถูกกรีดเปิดออก ภายในมีเศษหนังสือพิมพ์และบับเบิ้ลกันกระแทกที่ถูกคลี่ออก แต่มันว่างเปล่า ไม่มีกุมารพรายหน้าตาดุร้ายตัวนั้น โจรเปล่าวะ ขนส่งขโมยของเปล่า พี่เช็คเลยนะ ผมขอเงินคืน เด็กนั่นโวยวาย แบงค์หัวเสีย โทษระบบขนส่งไป108เขาโอนเงิน500 บาทคืนให้เด็กนั่นตัดรำคาญ แล้วเดินบ่นกระปอดกระแปดเข้าห้องไป คืนนั้นแบงค์อารมณ์เสียจนไม่มีกระจิตกระใจจะประมูลของ เขาอาบน้ำและทิ้งตัวลงนอนตั้งแต่4 ทุ่ม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เวลาตี 35อากาศในห้องเย็นเฉียบผิดปกติ แอร์ที่เปิดไว้25 องศาดูเหมือนจะอุณหภูมิลดลงจนติดลบ แบงค์ขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม คิก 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 เสียงหัวเราะเล็กๆแหลมๆดังขึ้นแทรกความเงียบ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากนอกห้อง ไม่ได้ดังมาจากข้างห้อง แต่มันดังมาจากปลายเตียง แบงค์ลืมตาโพลงในความมืด หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอก เขากลั้นหายใจพยายามฟังเสียงนั้นอีกครั้ง คิก เสียงนั้นดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มันขยับเข้ามาใกล้ขึ้น อยู่ตรงข้างเตียง แบงค์ควานหามือถือที่วางไว้ใต้หมอนอย่างลนลาน นิ้วสั่นกดเปิดโหมดไฟฉาย แล้วสาดแสงว่าไปที่โต๊ะหัวเตียงข้างลำตัว แสงสว่างจ้ากระทบกับวัตถุบางอย่างบนโต๊ะหัวเตียง แบงค์เบิกตากว้างจนแทบฉีกขาด ร่างกายเย็นเฉียบราวกับถูกสาดด้วยน้ำแข็ง มันอยู่ที่นั่น กุมารพรายเนื้อผงสีดำคล้ำที่เขาเพิ่งแพ็คใส่กล่องส่งไปเมื่อ2 วันก่อน ตอนนี้มันกลับมานั่งขัดสมาธิอยู่บนโต๊ะหัวเตียงของเขา รอยยิ้มที่ปากของมันดูเหมือนจะกว้างขึ้นกว่าเดิมจนเห็นรอยปริแตกของเนื้อผง แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาพลอยสีแดงก่ำนั้น มันไม่ได้นิ่งสงบเหมือนตอนแรก แสงไฟฉายส่องกระทบทำให้เห็นว่าพลอยสีแดงนั้นกำลังวาวโรดมันจ้องเขม็งลงมาที่ใบหน้าของแบงค์โดยตรง
แววตาของมันไม่ได้ดูไร้ดินยสาแต่มันดูโกรธจัดเหมือนเด็กที่ถูกพ่อแม่ทิ้งเชี่ยเอ้ยมาได้ไงวะแบงค์สติแตกร้องลั่นห้องเขาสปริงตัวลุกขึ้นจากเตียงพยายามจะถอยหนีไปทางประตูห้องนอนร่างกายของเขาลุกลี้ลนลานก้าวเท้าพรวดพลาดลงไปบนพื้นกระเบื้องทันใดนั้นเองในขณะที่เขากำลังจะก้าวเท้าร้องวิ่งแบงค์สัมผัสได้ถึงมือเล็กๆที่เย็นเฉียบสองมือพุ่งเข้ามากระชากข้อเท้าซ้ายของเขาอย่างแรงกระชากนั้นมหาศาลเกินกว่าที่คนทั่วไปจะทำได้มันไม่ใช่การสะดุดแต่มันคือการจงใจดึงให้ล้มคว่ำร่างของแบงค์เสียหลักลอยขึ้นกลางอากาศก่อนจะพุ่งเหลาลงพื้นกระเบื้องอย่างแรงโดยที่เขายกมือขึ้นกันไม่ทันกรอบปึกหน้าของเขากระแทกเข้ากับพื้นห้องอย่างจังความเจ็บปวดแล่นแปลบขึ้นมาจากปลายคางทะลุถึงสมองโลกหมุนคว้างแบงค์นอนจุกอยู่บนพื้นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งเต็มปากเขารู้สึกถึงชิ้นส่วนแข็งๆบางอย่างหลุดร่วงอยู่บนลิ้นเขาถมน้ำลายลงบนพื้นเลือดสีสดกองใหญ่ปนออกมาพร้อมกับฟันหน้าสองซี่ที่หักครึ่งเขาเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบากน้ำตารื้นด้วยความเจ็บปวดสายตาของเขามองลอดผ่านแสงไฟฉายที่ตกกระแทกพื้นส่องสว่างไปที่โต๊ะหัวเตียงกุมารพรายตัวนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิมรอยยิ้มกว้างขึ้นและดวงตาสีแดงคู่เดิมยังคงจ้องมองลงมาที่แบงค์ราวกับบอกว่ามึงเอาหนูไปทิ้งหนูจะอยู่กับมึงนี่ไม่ใช่แค่ของแถมและนี่คือการเตือนครั้งที่1เท่านั้นความเจ็บปวดที่ปลายคางและช่องว่างในเหงือกที่เคยมีฟันหน้าตั้งอยู่คือเครื่องยืนยันชั้นดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฝันแบงค์นอนตัวสั่นอยู่บนพื้นห้องเย็นๆกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งผสมกับกลิ่นดินอับๆจากตัวกุมารที่นั่งจ้องเขาอยู่บนโต๊ะหัวเตียงเขาสะอึกสะอื้นไม่ใช่เพราะเสียดายฟันแต่เพราะความกลัวที่อย่างรากลึกเข้าไปในกระดูกสันหลังแสงไฟฉายจากมือถือที่ส่องกราดไปมาในความมืดทำให้เงาของกุมารพรายตัวนั้นทอดยาวไปบนผนังเงาของมันดูตัวใหญ่ขึ้นสูงขึ้นและเหมือนจะขยับหัวตามเขาทุกหวีก้าวแบงค์รวบรวมความกล้าครั้งสุดท้ายขวาห่อผ้าดิบและกุมารตนนั้นยัดใส่กล่องพัสดุใบเดิมเทปกาวถูกพันรอบกล่องจนหนาราวกับมัมมี่เขาไม่รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเขาต้องกำจัดมันทิ้งเดี๋ยวนี้เวลาเกือบตี 4แบงค์หอบสังขารที่สะบักสะบอมและปากที่บวมเป่งลงมาที่ลานจอดรถคันเก๋งเขาโยนกล่องพัสดุไว้เบาะหลังรถเก๋งคันเก๋งสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยมือที่สั่นงันงกเป้าหมายของเขาคือวัดป่ารกร้างแถวชานเมืองที่เขาเคยขับรถผ่านบ่อยๆที่นั่นมีโคนต้นโพใหญ่ที่คนมักเอาซากตุ๊กตาเสียกบาลและศาลพระภูมิเก่าไปทิ้งไว้มึงไปอยู่ที่นั่นนะไปอยู่กับเพื่อนมึงเลยอย่าตามกูมาอีกเลยแบงค์พึมพำกับความว่างเปล่าขณะขับรถออกสู่ถนนใหญ่ที่เงียบเชียบคุณเคยขับรถคนเดียวตอนดึกๆไหมครับถนนที่ไม่มีไฟกิ่งมีแต่แสงไฟหน้ารถที่ตัดผ่านความมืดบางครั้งคุณอาจจะแอบมองกระจกมองหลังบ่อยๆเพราะรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมาจากเบาะหลังถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นอย่าหันไปมองนะครับแค่ตั้งใจขับรถต่อไปแบงค์พยายามไม่มองกระจกหลังเขาเร่งความเร็วรถขึ้นเรื่อยๆจนถึงวัดป่าที่ตั้งใจไว้เขาจอดรถพรวดก้าวลงไปท่ามกลางความมืดที่มีแต่แสงจันทร์สลัวๆเขาคว้ากล่องพัสดุวิ่งตรงไปที่โคนต้นโพใหญ่ที่เต็มไปด้วยผ้าสามสีขี้รี่ขี้เหร่และซากปูนปั้นที่ดูน่าขนลุกเขาโยนกล่องนั่นทิ้งลงไปในกองขยะอาถรรพ์เหล่านั้นโดยไม่เหลียวหลังลาขาดละมึงเขาตะโกนลั่นก่อนจะสตาร์ทรถออกไปอย่างรวดเร็วตลอดทางกลับแบงค์รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกแม้จะเจ็บปากแต่เขาก็รู้สึกว่าตัวเองชนะก็แค่ผีตุ๊กตาจะเก่งกว่าคนได้ไงเขาคิดในใจพร้อมกับเปิดเพลงในรถเสียงดังเพื่อขับไล่ความเงียบจู่ๆกลิ่นหนึ่งก็ลอยมากลิ่นคาวดินโคลนผสมสนิมเหล็กแบงค์ชะงักมือที่จับพวงมาลัยเริ่มเย็นเฉียบเขาพยายามคิดว่าเป็นกลิ่นอับจากแอร์รถยนต์แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมาในลำโพงรถยนต์ที่เขากำลังเปิดเพลงซ่าคิกคิกเสียงหัวเราะเด็กแหลมๆดังแทรกมากับจังหวะดนตรีแบงค์ใจกระตุกวูบเขาเอื้อมมือไปจะปิดวิทยุแต่นิ้วของเขากลับค้างตึงอยู่อย่างนั้นเมื่อสายตาของเขาเหลือบไปมองที่กระจกมองหลังในกระจกใบนั้นที่เบาะหลังที่ควรจะว่างเปล่ากลับมีเงาดำพาดผ่านแสงจากไฟกิ่งริมทางที่สาดเข้ามาเป็นระยะเผยให้เห็นกล่องพัสดุที่เขาเพิ่งโยนทิ้งไปที่โคนต้นไม้ตอนนี้มันวางอยู่บนเบาะหลังรถของเขาในสภาพเดิมแต่เทปกาวที่พันไว้หนากลับถูกฉีกขาดออกจากกันราวกับมีอะไรบางอย่างพยายามตะเกียกตะกายออกมาจากข้างในและบนพนักพิงเบาะหลังมันนั่งอยู่ตรงนั้นกุมารพรายตัวเดิมนั่งขัดสมาธิอยู่บนพนักพิงหัวของมันเอียงกระเท่เร่ดวงตาพลอยสีแดงวาวโรจน์จ้องมองแบงค์ผ่านกระจกมองหลังอย่างไม่ลดละเฮ้ยแบงค์ร้องเสียงหลงรถเริ่มสายไปมาบนถนนโล่งๆเขาพยายามจะเหยียบเบรกแต่เท้าของเขากลับเหยียบไม่ลงเพราะเขารู้สึกได้ถึงมือเล็กๆที่เย็นเฉียบมุดขึ้นมาอยู่ใต้แป้นเบรกหนูอยากเล่นด้วย
เสียงกระซิบนั้นไม่ได้ดังมาจากวิทยุแต่มันดังอยู่ที่ข้างหูซ้ายของเขาแบงค์เย็นว่าไปทั้งแผ่นหลังทันใดนั้นเองมือเล็กๆ2 มือนั้นก็พุ่งพรวดขึ้นมาจากเบาะหลังมันไม่ใช่แค่มือแต่มันคือสัมผัสที่ชื้นแฉะและคาวจัด2 มือนั้นพุ่งเข้าปิดตาของแบงค์ไว้อย่างมิดชิดเชี่ยปล่อยกูมองไม่เห็นแบงค์พยายามแกะมือเล็กๆนั้นออกแต่มันแข็งเหมือนเหล็กกล้าแรงบีบนั้นทำให้เบ้าตาเขาปวดร้าวรถเก๋งของแบงค์เสียหลักพุ่งออกจากเลนด้วยความเร็วเกือบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบงค์มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดและกลิ่นคาวเลือดเขาได้ยินเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างรถที่แง้มไว้และเสียงหัวเราะเล็กๆที่ดังลั่นอยู่ข้างหูปึ้งเอียดเสียงยางรถขูดกับพื้นถนนดังสนั่นก่อนที่ร่างของแบงค์จะกระเด็นไปข้างหน้าอย่างแรงตามแรงเหวี่ยงโครมรถเก๋งพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจังแรงกระแทกมหาศาลทำให้ถุงลมนิรภัยระเบิดออกมาใส่หน้าแบงค์แต่แรงเหวี่ยงกลับเหวี่ยงแขนซ้ายของเขาไปกระแทกกับขอบดับประตูรถอย่างรุนแรงกรอบเสียงกระดูกหักดังชัดยิ่งกว่าเสียงชนแบงค์ร้องไม่ออกความเจ็บปวดเล่นริ้วขึ้นมาจนเขาแทบจะหมดสติโลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดนิ่งมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ครางฮึมๆและกลิ่นไหม้ของพลาสติกแบงค์ลืมตาขึ้นมาอย่างยากลำบากเลือดไหลซึมลงมาบางตาข้างหนึ่งแขนซ้ายของเขาบิดผิดรูปอย่างเห็นได้ชัดมันปวดจนเขาอยากจะตัดมันทิ้งเขากระเสือกกระสนจะเปิดประตูรถเพื่อหนีออกมาแต่ในความพร่ามัวนั้นเขาเห็นอะไรบางอย่างสะท้อนอยู่ที่กระจกมองข้างที่แตกละเอียดกุมารพรายตัวนั้นยังคงนั่งอยู่ในรถที่พังยับเยินมันนั่งอยู่บนคอนโซลข้างหน้ารถหันหน้ากลับมามองเขาดวงตาพลอยสีแดงก่ำนั้นสะท้อนกับแสงไฟกระพริบของรถที่พังเสียหายมันดูเหมือนจะสะใจกับสภาพของเขาโคนันครับลองเช็คแขนซ้ายของคุณดูสิครับมันยังปกติอยู่ไหมถ้าคุณรู้สึกเสียวๆที่กระดูกขึ้นมาบางทีมือเล็กๆนั่นอาจจะเคยลองจับแขนคุณดูแล้วก็ได้แบงค์พยายามคลานออกจากรถด้วยแขนข้างเดียวที่เหลืออยู่เขาล้มลุกคลุกคลานอยู่บนพงหญ้าข้างทางร่างกายสั่นด้วยความช็อกอุบัติเหตุครั้งที่2นี้เกือบจะพรากชีวิตเขาไปแขนที่หักและฟันที่หายไปคือราคาที่เขาต้องจ่ายกูขอโทษกูยอมแล้วอย่าทำกูเลยแบงค์ละล่ำละลักบอกกับความมืดแต่เสียงที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงลมหวีดหวิวและความรู้สึกว่ามีสายตาอีกหลายคู่กำลังมองเขาอยู่จากเงาไม้รอบๆราวกับว่ากุมารพรายตนนั้นไม่ได้มาตัวเดียวแต่มันกำลังเรียกเพื่อนของมันมาดูผลงานด้วยอุบัติเหตุครั้งที่2ผ่านไปแล้วแต่มันยังไม่จบเพราะของแถมชิ้นนี้จะไม่หยุดจนกว่ามันจะได้ชีวิตของคุณไปเป็นของเล่นชิ้นสุดท้ายสภาพของแบงค์ในตอนนี้ไม่ต่างจากซากศพที่ยังหายใจได้ฟันหน้าหักหายไปจนพูดไม่ชัดแขนซ้ายเข้าเฝือกแข็งพาดติดกับหน้าอกและรอยเขียวช้ำตามร่างกายที่ตอกย้ำถึงอุบัติเหตุ2 ครั้งที่ผ่านมาเขาตัดสินใจทิ้งรถที่พังยับเยินไว้ที่อู่และเรียกแท็กซี่กลับคอนโดด้วยจิตใจที่แตกสลายแต่ความสยองขวัญที่แท้จริงคือไม่ว่าเขาจะหนีไปไกลแค่ไหนเมื่อเขากลับมาถึงห้องพักพัสดุกล่องเดิมที่เขาเพิ่งโยนทิ้งไปที่โคนต้นโพกลับวางนิ่งสนิทอยู่บนเตียงนอนของเขาอีกครั้งคราวนี้ไม่มีเทปกาวพันรอบกล่องไม่มีห่อผ้าดิบกุมารพรายเนื้อผงสีดำนั้นนั่งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางเตียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทำให้ดวงตาพลอยสีแดงของมันดูเหมือนมีเปลวไฟลุกโชนอยู่ข้างในแบงค์ไม่ได้วิ่งหนีอีกต่อไปขาของเขาสั่นจนก้าวไม่ออกเขาทำได้เพียงซุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าตุ๊กตาอัปลักษณ์นั่นมึงต้องการอะไรกูต้องทำยังไงมึงถึงจะไปเขาถามด้วยเสียงแหบพร่าไม่มีเสียงตอบมีเพียงกลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเขาแทบอาเจียนแบงค์พยายามพยุงร่างกายที่บอบช้ำเข้าไปในห้องน้ำเขาต้องการน้ำเย็นๆมาล้างหน้าล้างตาเพื่อเรียกสติและล้างคราบเลือดที่แห้งกรังอยู่ที่มุมปากเขาเปิดไฟห้องน้ำแสงนีออนกระพริบถี่ๆราวกับจะพังแหล่ไม่พังแหล่เขาเอื้อมมือขวาที่ยังใช้งานได้เปิดก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าให้น้ำไหลจนเต็มคุณเคยรู้สึกไหมครับเวลาที่คุณก้มหน้าลงไปล้างหน้าแล้วหลับตาลงเพียงไม่กี่วินาทีคุณจะรู้สึกระแวงว่ามีอะไรบางอย่างยืนอยู่ข้างหลังคุณและเมื่อคุณเงยหน้าขึ้นมามองกระจกสิ่งนั้นอาจจะยังไม่ทันหายไปขณะที่แบงค์ก้มหน้าลงวักน้ำขึ้นล้างหน้าจังหวะที่น้ำเย็นสัมผัสผิวเขารู้สึกถึงความเงียบที่ผิดปกติเสียงพัดลมระบายอากาศดับไปเงียบๆและอากาศรอบตัวเขาก็เริ่มข้นคลากเหมือนน้ำโคลนเขารีบลืมตาขึ้นในน้ำที่วักขึ้นมาและในภาพสะท้อนของผิวน้ำในอ่างล้างหน้าเขาไม่ได้เห็นแค่หน้าตัวเองเขามองเห็นเงาเด็กตัวเล็กๆผิวสีดำสนิทนั่งอยู่บนไหล่ขวาของเขาแขนเล็กๆแข็งเหมือนเหล็กพุ่งเข้ามารัดคอเขาจากทางด้านหลัง
และก่อนที่เขาจะทันได้ร้องประตูห้องน้ำก็ปิดโครมและล็อกตัวเองจากข้างในปล่อยแบงค์พยายามจะตะโกนแต่มือเล็กๆอีกข้างหนึ่งกลับพุ่งมาจิกหัวของเขาอย่างแรงแล้วกดใบหน้าของเขาลงไปในอ่างน้ำที่มีน้ำอยู่เต็มเปี่ยมมันไม่ใช่อุบัติเหตุลื่นล้มแต่มันคือการจงใจฆ่าแรงกดนั้นมหาศาลจนแบงค์ที่มีแขนข้างเดียวไม่สามารถต้านทานได้ใบหน้าของเขาจมดิ่งลงไปในน้ำจมูกและปากพยายามจะสูดอากาศแต่กลับกลายเป็นน้ำเย็นจัดที่ทะลักเข้าปอดเขาดิ้นพล่านขาเตะถีบไปทั่วห้องน้ำจนขวดสบู่และยาสระผมร่วงกระจายเสียงหัวเราะแหลมๆดังลั่นสะท้อนอยู่ในห้องน้ำสี่เหลี่ยมแคบๆกิ๊กกิ๊กกิ๊กมึงต้องอยู่กับหนูตลอดไปในวินาทีที่อากาศในปอดกำลังจะหมดลงและสติของเขาเริ่มพร่าเลือนแบงค์มองเห็นภาพผ่านผิวน้ำกุมารพรายตัวนั้นไม่ได้เป็นแค่ดินปั้นอีกต่อไปแต่มันคือพรายที่มีรูปร่างกึ่งมนุษย์กึ่งปีศาจมันยิ้มอยู่เหนือหัวเขาดวงตาพลอยสีแดงนั่นจ้องลึกลงมาเหมือนจะสูบวิญญาณช่วยด้วยเขาพยายามเปล่งคำพูดสุดท้ายออกมาเป็นฟองอากาศจู่ๆแบงก์ก็นึกถึงพระเครื่ององค์หนึ่งที่เขาแขวนคอไว้ตลอดแต่มักจะลืมความสำคัญไปสนิทเขาใช้มือขวาคว้าพระสมเด็จที่ห้อยอยู่ที่คอขึ้นมาแล้วบีบไว้แน่นจิตสุดท้ายของเขาไม่ได้นึกถึงเงินทองแต่เขานึกถึงความผิดบาปที่เคยลบหลู่ครูอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงเพื่อเงินลูกขอขมาช่วยลูกด้วยทันใดนั้นเองแสงสว่างวาบสีทองพุ่งออกมาจากพระเครื่องที่มือของเขาแรงกดมหาศาลที่ต้นคอหายไปวูบหนึ่งแบงค์รวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายพุ่งตัวขึ้นมาจากอ่างน้ำเขาสำลักน้ำออกมาอย่างรุนแรงแล้วรีบคว้าผ้าขนหนูมาพันมือขวาเพื่อพังประตูห้องน้ำที่ล็อกอยู่เขาพังประตูออกมาได้สำเร็จแบงค์ไม่รอช้าเขาคว้าห่อผ้าสีเหลืองหรือจีวรเก่าที่เขาเคยซื้อติดห้องไว้มาห่อกุมารพรายตัวนั้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับท่องบทสวดมนต์เท่าที่นึกออกวิ่งหนีออกจากห้องตรงไปที่วัดที่โด่งดังเรื่องการถอนคุณไสยทันทีที่วัดหลวงพ่อชราภาพท่านหนึ่งนั่งรอเขาอยู่ตรงศาลาไม้ราวกับท่านรู้ว่าวันนี้จะมีคนนำของแถมที่อันตรายมาส่งคืนหลวงพ่อมองไปที่ห่อผ้าในมือแบนแล้วถอนหายใจมันไม่ใช่แค่กุมารแต่มันคือพรายที่ถูกกักขังด้วยความอาฆาตเจ้าของเก่าเขาไม่ได้แถมให้เจ้าเพราะเมตตาแต่เขาส่งต่อคำสาปเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องตายหลวงพ่อกล่าวด้วยเสียงสงบแบงค์สุดลงกราบแทบเท้าหลวงพ่อช่วยผมด้วยครับหลวงพ่อผมไม่เอาแล้วผมเข็ดแล้วหลวงพ่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์และทำบุญอุทิศส่วนกุศลครั้งใหญ่ท่านนำกุมารพรายตัวนั้นไปวางไว้หน้าองค์พระประธานแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาอยู่นานนับชั่วโมงจนกระทั่งพลอยสีแดงที่ดวงตาของกุมารตัวนั้นหลุดร่วงออกมาเองและเนื้อผงสีดำคล้ำนั้นก็แตกสลายกลายเป็นเพียงกองฝุ่นดินมันไปแล้วแต่มันจะทิ้งรอยแผลไว้เตือนใจเจ้าตลอดชีวิตหลังจากวันนั้นแบงค์เลิกทำอาชีพปล่อยเช่าพระเครื่องออนไลน์แบบจับเสือมือเปล่าไปอย่างเด็ดขาดฟันหน้าที่หักของเขายังคงเป็นรอยแผลที่ชัดเจนและแขนซ้ายของเขาก็ไม่สามารถกลับมาใช้งานได้เต็มร้อยเหมือนเดิมทุกวันนี้แบงค์ยังคงทำบุญตักบาตรทุกวันและทุกครั้งที่เขาเห็นพัสดุมาส่งที่บ้านเขาจะไม่มีวันเปิดมันทันทีเขาจะมองสำรวจมันอย่างระแวงและถ้ามีของแถมอะไรแปลกๆหลุดออกมาเขาจะนำมันไปถวายวัดทันทีโดยไม่แม้แต่จะแตะต้องเรื่องราวจบลงที่นี่แต่คุณผู้ฟังครับลองหันไปดูพัสดุที่ตั้งอยู่ที่โต๊ะทำงานหรือโซฟาของคุณตอนนี้สิครับคุณสั่งอะไรไปบ้างนะแล้วคุณแน่ใจไหมว่าในกล่องนั้นมีเพียงแค่สิ่งที่คุณสั่งจริงๆระวังของแถมในคืนนี้ให้ดีนะครับ